คู่วันเพ็ญออสเตรเลียEPท่องเที่ยวมื้อนี้กับมาลูซินดานะคะเป็นท่าเรือควีนแลนด์ออสเตรเลียกับเมืองลูซินดาคือเก่านะคะเป็นท่าเรือที่คนในท้องถิ่นนะคะมีเรือเกือบทุกบ้านเลยนะคะมื้อวันหยุดมื้อนี้คือBoxing Dayเขาเจ้าก็พากันเอาเรือไปตกปลาเด้ค่ะนี่คือของมักของชอบของคนออสเตรเลียผู้ใดอยู่ออสเตรเลียหรือว่ามาเที่ยวออสเตรเลียก็มาเยี่ยมมาชมได้เด้อค่ะนอกจากนี้เขาเจ้ายังมีสวนสาธารณะเย็นร่มรื่นให้ย่างเล่นแล้วก็มีสนามเด็กเล่นเด็กน้อยด้วยนะคะ